เก็บแหละถ่ายเลยมันไม่ถ่ายตอนยกกระเป๋าอ่ะ ใจยกคนเดียวปะล่ะแถวนี้เงียบจริงอ่ะ ถ้าไหนเป็นเมือง เพราะมันเป็นแบบอาจจะไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวเท่าไหร่ปะหรืออาจจะเป็นแบบโซนนี้เป็นแบบเป็นโซนที่อยู่นักศึกษาอะไรเงี้ยเห็นคอลเลจด้วย นั่นเหรอมาเรียน แต่ไม่รู้ว่าคอลเลจที่นี่มันแปลว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าคอลเลจจะเป็นแบบแปลว่าสคูลเฉยๆอันนั้นชื่อว่าอะไรเราจะไม่ได้เที่ยวโบสถ์นี้หรอ ก็ชื่อบทตองแองเกลิเซ่แองเกลิเซ่เดอกองไม่รู้แองเจลิเซ่ชองเดกอง ใช่เหรอ ไม่รู้เมื่อกี้ตอนเข้ามาบอกว่าอะไรนะ ไม่ก็เห็นฟอนต์มันไม่เห็นรั้วเห็นแต่ทางเดินเอาไปไม่ได้เปิดไม่ได้ ปะ เท้าหา อ้าวนี่มันทางเดินนี่นะป่าของทริปนี้จ่ายทุกอย่าง วันเดย์เงี้ยเหรอ ป่า 9 ชั่วโมง 30 นาทีไหมถึง 9 โมงครึ่ง 5 ยูโร ไหม อ้าวมันไม่ใช่ว่า5 ชั่วโมง 5 ยูโรเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่ก็อยู่กับเขาเนี่ยเขาจะรู้ไหม อากาศซัมเมอร์นี้เป็นไงบ้าง อันนี้คืออังกาลิเซ่แซงเปียเดอตง ดีซีอังเกฤษแรเดอเดียว ไปอยากลองนั่งทำไปอีกสักรอบเอาอะ เท่าไหร่ตั้งไปไหนก่อน นี่แหละเพราะว่า อยู่ก็โดนกับดักเลย ไหนดูหน่อย ทำไม ออกยังอ่ะ ออกยังแล้วหายด้วยอ่ะก็แบบพอมันเดินแล้วมันไม่ไป โดนกับดักเหรอเนี่ยเขาว่าฝั่งนี้แหละย่านช้อปปิ้งซ้ายมืออ่ะดีมีกระแบง การเราได้ที่กินเย็น ที่นะร้านไก่ ด้วยมีไก่ ไก่อ้นคาโซนเนี่ยไปอ่ะยังจะไปอยู่ กันแล้วเพิ่งกินข้าวกลางวันมา ข้าว เรา ฝั่ง ได้กิ นี้ นเย็นนะ ก็เหมือนจะปีนไปไหนนะ นี่ไปหาแมคโดนัลด์ตลกอ่ะ ข้ามไปเหยียบมาผมแล้วเหมือนโจร โจร500ไม่เอาหรอกถูกไปเอา5 ล้านเอามา แล้วเอาเพียงไปใส่ทับด้วยนะ ใส่ทำไมอ่ะขึ้นมาอยู่บนนู้นเปล่าไปถ่ายรูปข้างบนไง เขาต้องถ่ายหรอก เห็นหมดเลยอ่ะยืนมันอ่ะ เบอร์เกอร์คิงอยู่ตรงนั้น ไหนเบอร์เกอร์คิงเลิกถ่ายเขาได้แล้วเอาไปก่อน ไม่ถ่ายว่าจะให้ถ่ายใครอะ เปิดไฟที่นี่มันรู้ว่าเรามายืนแล้วก็แบบเปลี่ยนไฟเขียว ไม่เกี่ยวมันแค่จังหวะพอดีเถอะบ
โบสถ์นะคะ แต่เราไม่ได้คือศาสนาคริดนะ รอนั่งพักในโบสถ์5 นาที 10 นาทีไม่ได้รอวัดหนาไม่ใช่อะไรมึนหัวได้นั่งพักแค่ ถ่ายเข้าอีกแล้วไฮกิ้งน้ำเป็นเมืองเงียบๆแต่ก็ไม่เงียบเท่าไหร่ อันนี้คือแผนที่อันนี้วันที่เท่าไหร่นะคืออะไรก่อน 13ไม่รู้ก็ไปสิจ้าอ่านไม่ออกแปลไม่ออกก็ต้องแปล พ แล้ว รุ่งนี้ไงพรุ่งนี้มีงานไม่รู้อ่ะฝึกงานเขาคงไม่ได้มาเที่ยวเลย ก็ใช่นี่คืออะไร นี่คือศาล หรอ แปลว่าสารเฮ้ยนั่นเก่ง ก็มันจาสตีศาลไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะใช่ อยากถ่ายบูมแมลงถ่ายบูมแมลงให้หน่อยก็คือถ้ามาที่โบสถ์นี้ ต้องเดินมาให้ถึงนะคะประตูที่ซ่อนอยู่ แต่ว่าตอนนี้แบบว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยกันอากาศยางร้อน เรามาจบที่ KFC ได้ไงเนาะเปิดให้หน่อยขอบคุณนะคะดัน พูดไป2 รอบก็ยังจะดี เดี๋ยวข้ามไปทิ้งกับ สงสารคุณเขานะครับ สงสารน้องรถ เราพูดถึงว่าเราก็ต้องทำความสะอาดเองปะหรือว่า ไม่ต้องแค่เติมน้ำมันให้เต็มถังก็พอ เอาแล้ววันใช้ทำไมอ่ะ มันบังตอนขับรถไหมฮะเอา นิสัยอ่ะทำไมนิสัยอย่างนี้อ่ะ ฮะ ระวังร้อน อะไรโอนจะถ่ายนั่นแหละไม่ทันมองแต่ตอนแรกมันเขียวอยู่ เซอร์ดาฝ่าไฟแดงเหรอคะ ไม่รู้ไม่น่าจะใช่นะ เชียงใหม่ปะล่ะ จะพาเขาไปไหนไม่ได้พาไปค่ะใช่ไหม ภาพของปากเมฆ
เลย อยู่ไปประเทศเรา ทะเล สวิตเยอรมันยิว เราต้องจอดรถตรงไหนอ่ะจอดตรงนี้ได้ปะจะเลยไปแล้วเลยนะเข้าไปแล้วแต่มันยังไม่ถึงจุดที่เราจะไปเลยอ่ะหรือ ไป ว่าจอ จุ ด ดที่ไปเลย ไม่แต่ว่าจอดตรงนี้ไหมเราก็เดินไปเที่ยวหรือยังไงขับรถไปก่อนเลยกัน ที่นี่คือที่ไหน อองเคลใช่ไหมอ่านว่าอองเคลมันเรียกนะการมันหนาวจะไม่หนาวเหรอ มาดูความรู้เรื่องธงชาติกันดีกว่า ไม่มี ไม่รู้ เรียนเป็นเซอร์ฟิงอยาก ใครก็แต่งเข้าไปมาดูริมทะเล ถอดดิ แต่งตัว ถอดรองเท้าดิ ใครก็แต่งตัวอย่างนี้มาริมทะเล ถอดรองเท้าดิ ไม่ต้องมาถ่ายชนกับเราด้วย ตาเย่รู้จักตาเย่ไหมมันเป็นทรายจริงๆอะเนอะแล้วคนถอดรองเท้าเดินหรือเปล่าคะแต่มันไม่เปียกไปเดินไปนอนชิลเวอร์ควรจะนั่งพักสักแป๊บ ก็คือแบบพวกเรือพวกอุตสาหกรรมก็อยู่ฝั่งนู้นอะแล้วเขาก็เล่นทะเลกัน แล้วมันเล่นได้แค่ตรงนี้ไงให้เขากั้นไว้แต่ก็ไม่มีใครลงเล่นนะบรรยากาศดีนะคนซื้ออะไรกินไอติมไหมอากาศเย็นก็ต้องกินไอติม เหมือนเขาเพิ่งเปิดร้านเลยว่ะ อาจจะ ทำไมวันนี้ energy เยอะจังเลยอ่ะ อ้าวเหรอวันนี้อากาศไม่ร้อนไง In 600 meters, turn right at Quai de la Quarantaine.มีชิงช้าสวรรค์น่ารักเนาะก็อยากมีความอุ่นโอ้ยตรงนี้น่าจะมาพักที่นี่คืนหนึ่งน่ารักดิชิลดิชอบทุกเมืองเลยที่ไปทำไงดีไม่มีเมืองไหนโดนใจหรือว่าจอดเอาเด็กแล้วก็เดิน Turn left onto Rue des Laguettes, then turn right onto Rue du Puits. แต่ว่าจอดรถไหนได้บ้าง เขาคงจอดกันแถวนี้แล้วอะแต่ว่าคนมันเยอะอะ เดี๋ยวค่อยเข้ามาหาในเมืองหาที่จอดด้วยดูไปจอดรถตรงไหนได้บ้าง Turn left onto Rue de la Fowlerie, then turn right onto Rue des Prés. ก็จอดอยู่ตรงนี้นะ มันบอกว่าห้ามจอดเขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าคนเยอะมากอะโอ้ยน่ารักของฝาก
ก็ที่เป็นซัมเมอร์ไงคะซัมเมอร์ you know summer ตอนเขามาก็เด็กเขามา In 500 meters, at the roundabout, take the second exit onto D580 heading to A29, A13. กลับมาน่าจะมีความเยอะ เพราะว่าวันนี้อากาศมันไม่ได้ร้อนมาก Turn right, then you will arrive at your destination. แล้วก็มีช็อปเยอะอยู่ เฮ้ย ที่จอดในร่มว่ะบ้าบอ You have arrived. โหคนเยอะเหมือนกันนะ จะช็อปกี่ร้านก่อนฮะ ไม่รู้ว่าคือไม่มีเป้าหมายแต่แค่เอามันก็แค่มาดูของพี่เมย์ ลาฟาเยสเนี่ย จะเข้าไปดูปะล่ะ ลาฟาเยสก็คือแบบรวมแบรนด์อะ อร่อยปะรสชาติเป็นยังไงบ้าง อ๋อ สรุปขนมปังไหม เดินเรียบหาแถวนี้กินไหมจะไปถ่ายรูปก่อนไม่แกไม่ใช่แก Ouais, c'est peut-être le côté un peu sombre. เกือบล้มเลยเมื่อกี้ล้มคือมันแบบต่างระดับอ่ะ แฮปปี้วันนี้มีพลัง เพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะ เพราะว่าเมื่อคืนกินยาแก้แพ้หลับสนิท แต่ไม่ได้ป่วยไง แค่ผื่นขึ้นอีกไม่ทันได้กดถ่ายเป็นรูปแล้วก็ค้างด้วย อร่อยอร่อยปะล่ะ เอาไหม ดีน่ากิน อิ่มไหมวันนี้กินอะไร ถ่ายเขาอย่างเงี้ยถ่ายไว้ข้างหน้าด้วย เดี๋ยวต้องขอคนซื้อคนอื่นไงของอ้วนก็ไม่ต้องขอไง คนเยอะมาก ก็คือมีแต่ร้านอาหาร พูดภาษาญี่ปุ่นเกาหลีอะแวบๆนิดนึงได้ปะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะน่ารักดีค่ะ เข้าไปดูไหมร้านค้าหรือเปล่าโชว์ตัวหน่อยค่ะขอโชว์ตัวหน้าเหมือนกัน มันดูแขนอะเด็กแกล้งแล้ว มันก็สมควรล่ะ เรารอบต่อไปไหมหรือว่าเรารอรอบต่อไปไม่ได้มันไม่มีให้นั่งอะดิ นั่งอันอื่นไง ไม่เห็นเรานั่งม้าเลยเขาใกล้ๆแล้วมั้ง ขึ้นไหม นี่ก็ขึ้นไปสิ เอ้าไม่เป็นไรสนุกไหม มีความสุข คนมีความสุขเหมือนอัตรา อายุเท่าไหร่แล้ว ก็คือไม่ต้องตัดคือเรา จะว่าบาทใช่เพราะว่าเอาไปลงก็ถ่ายรูปไม่ดีไม่ต้องการพาไปกินไอติมหน่อยค่ะ อร่อยนะแต่เยอะได้เยอะ ทุกอย่างชุดนูรีร้านไอศครีม กันกินกี่ลูก สองมั้งสองที่ใส่ถ้วยอ่ะอืม เอาใส่ถ้วยด้วย ทุกทีมต้องมีถ้วย เอาลำเลยสิทั่วปะล่ะ ช็อกโกแลตกับวานิลาวะ อันนั้น กาแฟ เอาอันนั้นเอาตรงกลางเอาสีขาว แปลออกไหม เอาสีขาวแล้วก็เอาอันนี้คืออะไรแอปเปิ้ลปะแอปเปิ้ลกับ ลูกแพรสตรอเบอรี่ก็คือเรนโบว์บ้านเราเลยวะมงชูอินคุป yes Just one bowl or two? จุ one กัน ปาฟูมมิส กับอันนี้ อันไหนอ่ะเอามันไปชี้เอากันลาบะ Yes. เขายังไม่ได้ดูของเขาเลยเขากินอะไรแล้วเนี่ย thank you one cup for her Okay. nothing this this yes please อีกอันเอาอะไรดีอ่ะ จะรู้ไหมอ่ะโอริโอทีรามิสุอันนี้รามันเป็นยังไง อีกวิก yes เอาเกินแล้วกัน น่าจะเก่าหลังกินอะไร So it's so messy. เท่าไหร่ มัน5 thank you อยากถ่ายอ่ะเอากันยังอ่านอยู่เหรอ อ่ะต่อเขาค่ะ สรุปกันต่อก็ต่อไอ้นั่นไม่ได้ใช่ไหม จะต่อนี้ได้ ถ่ายรูปอ่ะถ่ายเยอะ
อยากไปใกล้อีก ไปไหมไหนๆก็ออกมาแล้ว มีความสุขไหมคะ แฮปปี้ ถึงก็ต้องรู้จากการทำงาน